อแล้วน้ำมาดัน น้ำมันไหลก็มากระแทกสะพานมันจะไปเลยแค่นี้เลย จะไปอยู่แล้วเนี่ยอ๋อมันไปแล้วนี่แหกเลยมันเจอไอ้พวกนี้แหละมาขวาง ก้อนใหญ่ไปแล้วเนี่ยนี่ก้อนเล็กก้อนใหญ่นี่เกิดไปแล้ว ตัวใหญ่ สะ ไป พานไปแล้ว ไปประตูนี่ตัวใหญ่ ตัวหวานทั้งไอ้ต้นใหญ่ทานน้ำ ปกติท่านทำสะพานนั้นผมไม่เห็นทุกทางทางเดียวก็เลยไตวายพ่อมันต่ำกว่านี้ที่สูงกว่า